Hello, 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 hello. สบายดีเด้อ Okay. Today we going to learn daily routine continue. Okay. So here we go. 1. ปกติแล้วปกติแล้วปกติแล้ว usually ตื่นนอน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  wake up. For example ตัวอย่างปกติแล้วข้อยตื่นนอนตอน6 โมงปกติแล้วข้อยตื่นนอนตอน6 โมงปกติแล้วข้อยตื่นนอนตอน6 โมง I usually wake up at 6 o'clock. Number 3. สีแคลสีแคลสีแคล to แคล to แคล to แคล brush teeth 4. ทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ every day ตัวอย่างข้อยถูแคลทุกมื้อข้อยถูแคลทุกมื้อข้อยถูแคลทุกมื้อ I brush my teeth every day. Five ล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้า wash face. 6. มักมักมัก like. 7. หลังหลังหลัง back ตัวอย่างข้อยมักล้างหน้าหลังตื่นนอนข้อยมักล้างหน้าหลังตื่นนอนข้อยมักล้างหน้าหลังตื่นนอน I like to wash my face after I wake up. Number 8. กินข้าวเช้ากินข้าวเช้ากินข้าวเช้า have breakfast ตัวอย่างข้อยกินข้าวเช้าตอน7 โมง
ค่อยกินข้าวเช้าตอน7 โมงค่อยกินข้าวเช้าตอน7 โมง I have breakfast at 7 o'clock 9 กินข้าวสวยกินข้าวสวยกินข้าวสวยกินอาหารกลางวันกินอาหารกลางวันกินอาหารกลางวันกินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยง have lunch ตัวอย่างปกติแล้วค่อยกินข้าวสวยตอน11 โมงปกติแล้วค่อยกินข้าวสวยตอน11 โมงปกติแล้วค่อยกินข้าวสวยตอน11 โมง I usually have lunch at 11 o'clock 10 กินข้าวแรงกินข้าวแรงกินข้าวแรง have dinner 11 กลับ with ตัวอย่างเล่ามักมากินข้าวแรงกับข้อยเล่ามักมากินข้าวแรงกับข้อยเล่ามักมากินข้าวแรงกับข้อย She likes coming to have dinner with me Thank you for learning Lao language with me. See you next video. Please subscribe, like, comment, and share my video. Thanks.